นี่นะคะถ้าความสูงไม่พอนะคะเราก็ถอดค่ะถอดสลักออกนะคะถอดสลักออกนะคะถอดแล้วก็ปรับนะคะมันก็จะมีเสียงอีเช่ประกบอยู่เอาส้มวางส้มเปียกมากเลยมือเอากล้วยวางเหมือนจะทำพิธีอะไรนะเนี่ยไหว้ศาลเหมือนกันนะเนี่ยมือถ้วย